คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองทำงานหนักขึ้นทุกปีพัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแต่ทำไมเพดานทางการเงินและอิสรภาพในชีวิตกลับขยับขึ้นช้าจนน่าใจหายถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ผมอยากบอกให้คุณสบายใจได้ข้อหนึ่งครับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณไม่เก่งหรือคุณไม่ขยันพอหรอกครับแต่มันเกิดจากระบบการศึกษาและค่านิยมของสังคมยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ฝังชิปประชุดความคิดหนึ่งไว้ในหัวของพวกเราทุกคนนั่นคือสมการที่บอกว่าเวลาเท่ากับรายได้หรือที่ในภาษาการเงินเรียกว่า linear income เราถูกฝึกฝนให้เอาหยาดเหงื่อแรงกายและชั่วโมงชีวิตไปแลกกับเศษเงินทีละก้อนทำงาน8ชั่วโมงได้เงิน8ชั่วโมงทำงาน12ชั่วโมงได้เงิน12ชั่วโมงวันไหนที่คุณหมดแรงลุกไม่ไหวหรือวันไหนที่คุณตัดสินใจหยุดพักรายได้เหล่านั้นก็หยุดไหลลงกระเป๋าคุณทันทีแต่ความจริงอันโหดร้ายของธรรมชาติก็คือมนุษย์ทุกคนมีเวลาเท่ากันเพียงวันละ24ชั่วโมงและมีขีดจำกัดทางร่างกายเท่าเดิมต่อให้คุณเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุดและขยันที่สุดในโลกใบนี้หากคุณยังติดอยู่ในกับดักของการขายเวลาคุณจะมีเพดานรายได้ที่ไม่มีวันทะลุผ่านไปได้ตลอดชีวิตแล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมกลุ่มคนที่สร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบันถึงไม่ได้ทำงานหนักกว่าพวกเรา10 เท่าพวกเขาไม่ได้นอนแค่วันละ2ชั่วโมงและไม่ได้มีความรู้มากกว่าเราเป็นพันเท่าคำตอบของเรื่องนี้เรียบง่ายมากครับนั่นคือพวกเขารู้จักการใช้สิ่งที่เรียกว่า leverage หรือเครื่องทุ่นแรงทางการเงินในทางจิตวิทยามนุษย์เรามักจะติดกับดักทางความคิดที่เรียกว่า effort justification bias ซึ่งก็คือแนวโน้มที่เราจะปักใจเชื่อว่าสิ่งไหนที่แลกมาด้วยความเหนื่อยยากสิ่งนั้นย่อมมีคุณค่ามากที่สุดเราจึงมักรู้สึกผิดลึกๆเวลาที่เห็นตัวเองนั่งสบายหรือไม่ได้ทำงานจนสายตัวแทบขาดแต่ความเป็นจริงของโลกทุนนิยมยุคใหม่ไม่ได้สนใจว่าคุณจะเสียเหงื่อไปกี่ลิตรตลาดทุนไม่ได้จ่ายผลตอบแทนตามความเหนื่อยแต่จ่ายตามผลลัพธ์และคุณค่าที่คุณสามารถส่งมอบให้กับผู้คนได้ต่างหากอาร์คิมิดีสนักปราชญ์และนักคณิตศาสตร์ชื่อกล้องโลกในยุคกรีกโบราณเคยกล่าวประโยคทองคำเอาไว้ว่าขอเพียงมีจุดหมุนและไม้งัดที่ยาวเพียงพอข้าพเจ้าก็สามารถงัดโลกทั้งใบให้เคลื่อนที่ได้เรื่องของการเงินและการสร้างชีวิตก็ไม่ต่างกันเลยครับหากคุณไม่มีเครื่องทุนแรงคุณก็เป็นได้แค่คนงานที่ต้องก้มหน้าก้มตายกหินก้อนใหญ่ด้วยมือเปล่าแต่ถ้าคุณสร้างเครื่องทุนแรงที่ถูกต้องคุณจะสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาทั้งลูกได้โดยใช้แรงเพียงแค่นิ้วเดียวนาวาด ราวิคานนักคิดและนักลงทุนระดับตำนานแห่งซิลิคอนวัลเลย์ได้ทำการถอดรหัสเครื่องทุ่นแรงในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติออกมาเป็น4ระดับใหญ่ๆโดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักกลุ่มแรกคือเครื่องทุ่นแรงยุคดั้งเดิมที่ต้องขออนุญาตหรือ permission leverage และกลุ่มที่2คือเครื่องทุ่นแรงยุคใหม่ที่ไม่ต้องขออนุญาตใครหรือ permissionless leverage ซึ่งมีต้นทุนในการทำซ้ำเป็นศูนย์เรามาเริ่มต้นสำรวจเครื่องทุ่นแรงระดับที่1กันครับนั่นคือเครื่องทุ่นแรงจากแรงงานคนหรือ labor นี่คือรูปแบบที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคโบราณที่กษัตริย์ใช้แรงงานทาสสร้างพีระมิดจนถึงยุคปัจจุบันที่เจ้าของกิจการจ้างพนักงานเข้ามาทำงานแทนเวลาของตัวเองการมีคนอื่นมาช่วยทำงานให้ทำให้ผลผลิตของคุณขยายใหญ่ขึ้นได้แต่ข้อจำกัดร้ายแรงของมันคือมันเป็นเครื่องทุ่นแรงที่คุณต้องขออนุญาตคุณต้องโน้มน้าวให้คนยอมมาทำงานด้วยต้องคอยบริหารจัดการความรู้สึกอารมณ์และความขัดแย้งของมนุษย์ซึ่งต้องใช้ต้นทุนในการบริหารจัดการที่สูงมากและเป็นเครื่องทุนแรงที่สร้างความปวดหัวได้มากที่สุดระดับที่2คือเครื่องทุนแรงจากเงินทุนหรือ capital เมื่อคุณเริ่มมีเงินออมสะสมคุณสามารถเปลี่ยนสถานะจากการเป็นผู้ใช้แรงงานมาเป็นผู้ส่งเงินออกไปทำงานแทนคุณไม่ว่าจะเป็นการนำเงินไปลงทุนในหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือการปล่อยกู้เงินเป็นเครื่องทุนแรงที่ยอดเยี่ยมมากครับเพราะมันสามารถทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงโดยไม่เคยหลับไหลไม่เคยบ่นเหนื่อยและไม่เคยเรียกร้องสวัสดิการแต่ข้อจำกัดของมันก็คือคุณยังต้องขออนุญาตจากระบบอยู่ดีคุณต้องสะสมเงินก้อนแรกให้ได้ต้องขออนุมัติสินเชื่อจากธนาคารหรือต้องผ่านการประเมินจากนักลงทุนซึ่งทำให้คนธรรมดาที่ไม่มีต้นทุนชีวิตเข้าถึงได้ยากมากแต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็เกิดขึ้นในยุคของอินเทอร์เน็ตครับเพราะมันได้ให้กำเนิดเครื่องทุ่นแรงอีก2ชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นคือเครื่องทุ่นแรงที่คุณไม่ต้องขออนุญาตใครและมีต้นทุนการทำซ้ำเป็นศูนย์ระดับที่3คือโค้ดและระบบอัตโนมัติการเขียนโปรแกรมการสร้างซอฟต์แวร์เว็บไซต์หรือการวางระบบการทำงานอัตโนมัติบนโลกดิจิทัลโค้ดคอมพิวเตอร์เปรียบเสมือนกองทัพหุ่นยนต์ขนาดมหึมาที่พร้อมจะทำงานรับใช้คุณตลอดทั้งวันทั้งคืนเมื่อคุณลงแรงเขียนชุดคำสั่งขึ้นมาเสร็จสิ้น1ครั้งการที่จะมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นจาก1คนเป็น10,000คนหรือขยายไปถึง1ล้านคนต้นทุนที่คุณต้องจ่ายเพิ่มในการส่งมอบบริการแทบจะเท่ากับศูนย์ที่สำคัญคือคุณไม่ต้องขออนุญาตจากนายหน้า
ไม่ต้องขอใบอนุญาตจากใครคุณสามารถเริ่มต้นสร้างมันได้ทันทีจากห้องนอนของคุณเองระดับที่ 4 คือสื่อและคอนเทนต์หรือมีเดียไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือบทความการบันทึกเสียงพอดแคสต์การทำคลิปวิดีโอบน YouTube หรือการสร้างคอร์สเรียนออนไลน์นี่คือเครื่องทุนแรงที่ทรงพลังที่สุดและเข้าถึงง่ายที่สุดสำหรับคนยุคนี้ลองคิดภาพตามนะครับเมื่อคุณอัดพอดแคสต์หรือทำคลิปวิดีโอที่มีคุณค่า1ชิ้นคุณใช้เวลาและความคิดสร้างสรรค์ทำมันเพียงแค่รอบเดียวแต่วิดีโอนั้นสามารถถูกเปิดดูและส่งมอบคุณค่าให้กับผู้คนนับแสนนับล้านคนได้พร้อมๆกันทั่วโลกในขณะที่คุณกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่บนเตียงมันคือการโคลนนิ่งความรู้และตัวตนของคุณออกไปสร้างผลลัพธ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดหากคุณต้องการปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการของการขายเวลานี่คือ3ขั้นตอนในการเริ่มต้นครับขั้นแรกตรวจสอบเวลาของคุณเองอย่างตรงไปตรงมาว่าในแต่ละสัปดาห์คุณหมดเวลาไปกับงานที่ทำเสร็จแล้วได้เงินครั้งเดียวจบไปมากน้อยแค่ไหนขั้นที่ 2 เริ่มต้นสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลของตัวเองตั้งแต่วันนี้โดยการเจียดเวลาว่างวันละ 1-2 ชั่วโมงมาสร้างคอนเทนต์หรือระบบที่ถ่ายทอดความถนัดของคุณออกมาและขั้นที่ 3 เมื่อสินทรัพย์ดิจิทัลเริ่มออกผลเป็นกระแสเงินสดให้นำเงินเหล่านั้นไปต่อยอดในเครื่องทุนแรงระดับเงินทุนเพื่อให้เงินทำงานทบต้นต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจำไว้เสมอครับว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ต้องเหนื่อยยากไปตลอดชีวิตกับคนที่มีทั้งอิสรภาพทางการเงินและเวลาไม่ได้วัดกันที่หยาดเหงื่อที่คุณทุ่มเทลงไปแต่อยู่ที่ว่าวันนี้คุณยังคงก้มหน้าก้มตายกหินด้วยมือเปล่าหรือคุณกำลังลงมือสร้างคานผ่อนแรงที่จะช่วยยกหินแทนคุณไปตลอดกาลหยุดขายเวลาของคุณทิ้งไปวันๆแล้วเริ่มสร้างระบบที่ทำงานแทนคุณตั้งแต่วันนี้ครับ